พี่มีเรื่องต้องบอกรักอะ เรื่องอะไรเหรอคะ เอาแบบนี้แล้วกันนะรักพี่ขอพูดตรงๆเลยนะ คือพี่เป็นคนเชื่อใจใครยากอะแล้วพี่ก็ไม่เชื่อในความรักด้วย หลายครั้งที่คนที่เข้ามาทั้งโกหกแล้วก็หลอกลวง แต่พี่อยากให้รักรู้ไว้ว่า พี่ไม่สนแล้ว พี่รักเรา พี่รู้สึกแบบนี้ พี่ตัดสินใจแล้ว พี่จะไม่หลอกตัวเอง พี่รัก อยากอยู่กับรัก พี่อยากใช้ชีวิตกับรัก ทำไมมายกเลิกตอนนี้ เธอไม่เกลียดไอ้เข็มแล้วเหรอ อยากแก้แค้นให้พ่อกับแม่ไหม ค่ะ หนูอยากแก้แค้น งั้นมาร่วมมือกับพี่ เกลียดสิคะ เรายกเลิกทำไม เพราะดอกรักค่ะแฮมไม่อยากหลอกดอกรักอีกแล้ว รักแน่ใจใช่ไหมรักพี่แพมค่ะ พ่อก็เป็นแบบนี้แหละ ชอบบงการชีวิตทุกคนในบ้าน ขนาดเรื่องความรักอ่ะ ยังเลือกให้เลย นี่ถ้าเกิดญาติๆรู้นะว่าผมเลี้ยงลูกให้มันเป็นแบบนี้ผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน แล้วฉันบอกไว้เลยนะห้ามใช้นามสกุลกันอีกแล้วต่อไปนี้นะแกกับฉันไม่ใช่พ่อลูกนะ เราสองคนจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ เชื่อพี่สิ เรามาพยายามให้ดีที่สุดกันดีกว่านะ เราสองคนหนีมาอยู่ที่นี่กันดีไหม มีแค่เรา ไม่ต้องสนใจใคร ฟังนะพี่แพมรักอยากใช้เวลาทั้งชีวิต ของรักต่อจากนี้ กับพี่แพมค่ะ Every heartbeat, every truth, no regrets, no looking back. I'll take this leap, no matter the crash. พี่ขอจูบมั่นไว้ก่อนละกัน ไว้พี่เก็บเงินซื้อแหวนได้เมื่อไหร่อะพี่จะรีบมาขอรักเลย พี่จะรักตลอดไป ทุกที่ ทุกเรื่องต่อจากนี้ แต่ความรักที่พี่มีให้รัก มันจะไม่หายไปไหน แพมนี่เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือไง เธอรักลูกสาวของคนที่ฆ่าพ่อกับแม่เธอเนี่ยนะ แต่ดอกรักไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะคะพี่เนเน่ แต่มันเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน สันดานมันก็เหมือนกันหมด แพม เธอต้องอย่าใจอ่อนกับครอบครัวนั้น ไม่งั้นเธอเองจะเสียใจ ถึงไม่มีแหวน รักก็แต่งค่ะ ได้งั้นถ้าเธอคิดแบบนี้ ต่อไปนี้เธอกับฉัน เราอยู่คนละฝั่งกัน